วัสดีค่ะทำอะไรกันคะกำลังมาเก็บข้าวโพดค่ะอ๋อแปลงนี้เป็นพันธุ์อะไรคะเนี่ยสวิตไวโอเลตค่ะอ๋ออย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยเราจะเห็นแห้งๆอย่างนี้นะขอต้องเยอะก็คือแปลว่าพร้อมเก็บแล้วเก็บได้เห็นไหมคะมดเยอะเลยค่ะเนี่ยมดกัดเพราะเราไม่ได้ฉีดยาใช่ไหมคะมดก็เลยชอบเพราะมันหวานจริงๆนะคะเนี่ยบางฝักก็จะโดนมดแย่งกินอย่างเงี้ยนะคะกระดงมันแน่นมากเลยค่ะ ออกมาแล้ว ออกมาแล้วค่ะ ออกมา ได้มา1 กระสอบเลยอันนี้ทำอะไรคะ กำลังจัดแต่งฝักข้าวโพดค่ะหลังจากเก็บเกวียนแล้วนะเราก็จะต้องมาทำความสะอาดหน่อยอะค่ะปัดให้สวยงาม ปัดให้สวยงามอะค่ะแล้วที่ที่มีมดนี่มันดีหรือมันไม่ดียังไงคะดีค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ฉีดสารไงคะสารฆ่าแมลงเนี่ยเราไม่มีเลย เพราะฉะนั้นมดเขาก็จะจริงๆมดก็ดีนะคะเขาช่วยเรากำจัดแมลงอะค่ะแต่ว่าเขาก็จะเป็นอาหารเขาก็จะมากินอาหารด้วยเราก็ต้องแบ่งกับเขาอะค่ะอาจจะมีกัดฝักข้าวโพดไปบ้างค่ะแต่ก็มากินเพลี้ยให้ด้วยใช่เขามากินเพลี้ยให้เราขายได้ฝักละ20 บาทนี่พอดีข้างนอกมันเป็นแผลก็เลยนึกว่าขึ้นมาน้ำหนักนึกว่าข้างในเนี่ยค่ะนึกว่าข้างในมันจะมีหนอนพอแกะออกมาปิ้งสวยเลยค่ะนี่ฝั่งนี้กำลังดีเลยกำลังดีด้วยเนี่ยให้ยืมมาเนี่ยถ้าเก็บ